เบสเปิดใจรักครั้งใหม่พูดครั้งแรกหลังเลิกตรงๆเผยฝั่งเส้นสุดท้ายเรียกได้ว่าถือเป็นการออกมาเปิดใจครั้งแรกสำหรับเบสรักวนีหลังได้เลิกรากับหนุ่มตรงๆไปเมื่อไม่นานในรายการทางช่อง Youtube ของมดดำคชาพาโดยเบสบอกว่าเลิกกับหนุ่มตรงๆช่วงสงกรานที่ผ่านมาตอนนี้สบายดีแข็งแรงแล้ว สำหรับก่อนหน้านั้นที่พ่อออกมาพูดก็มีการคุยกันกับพ่อตลอดตอนที่มีปัญหาเขาก็รู้ปัญหาทุกอย่างอยู่แล้วพ่อกับแม่ก็รู้ซึ่งทุกวันนี้แข็งแรงแล้วสบายดีเมื่อถูกถามว่าจุดสุดท้ายอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเบสก็บอกว่าเอาเป็นว่าหนูกับพี่เขารู้กันแล้วกันแค่นั้นแหละฟังเส้นสุดท้ายคือมันจะมีเวลาของมันด้วยหลายๆอย่างด้วยเวลาที่พร้อมมันจะมีวันนั้นเอง ส่วนความรักครั้งใหม่สเปคเป็นยังไงเบสตอบเลยว่าสูงเป็นรุ่นพี่และถึงแม้จะอ,อกหักก็ยังทํางานได้ปกติและเมื่อโมดดาบอกว่าหาแฟนให้เบสก็บอกว่าไม่เอาขณะที่คุณแม่ของสาวเบสก็ตะโกนมาเลยว่า25ก่อนค่อยมีทํางานไปก่อนและนาวสาวเบสยิ่งย้ําเลยว่านานมากเดี๋ยวมีเข้ามาก็เข้ามาเอง ซาเบสยังยอมรับว่าตัวเองชอบเปจริงตามที่โดนเมาส์แต่มีทั้งเปพ่อแม่เปคนรักเปเพื่อนถามว่ารักคนคนหนึ่งพร้อมให้ทุกอย่างไหมคือไม่ถึงขนาดนั้นไม่ใช่มีล้านให้ล้านก็ต้องห้าแสนพ่อแม่ให้ตัดสินใจเองหมดไม่ว่าจะเรื่องทำงานเรื่องคบเพื่อนยืนยันว่าไม่เคยเสียใจหลังจากให้ไปแล้วเรายินดีให้เขางานนี้ทำามาคุณแม่ถึงกับบอกว่า เบรกแล้วเขาไม่ฟังส่วนที่ทําให้แม่บอกว่าอย่าให้พูดก็ไม่พูดดีกว่าส่วนที่คุณพ่อเขาเออกมาพูดก็เพราะพ่อก็คือพ่อพ่อเขารักลูกเขาก็พูดออกมาส่วนเรื่องความรักที่ผ่านมาทําให้เราโตขึ้นบางคนอายุเท่าเรา23อาจไม่ได้มีวิธีคิดวิธีจัดแจงชีวิตเป็นระบบแบบเราเราเห็นแล้วว่าเดือนหนึ่งบ้านเราต้องใช้เงินเท่าไหร่อนาคตน้องชายเราครอบครัวเราต้องใช้เงินเท่าไหร่เราเห็นภาพ ทำให้เราโฟกัสคือเงินความรักอาจเป็นรองเงินด้วยซ้ําเราต้องหาเงินให้ได้มากที่สุดไม่ใช่เพื่อเรานะเพื่อคนที่อยู่ข้างหลังเราเช่นน้องชายเราส่วนวิธีการรับมือและจัดการเวลาที่มีดรามา่ามีทัวลงสาวเบสก็ยอมรับว่าอ่านทุกคอมเมนต์เสียใจไม่บอกใครเราต้องฮิวใจตัวเองต้องอ่านคอมเมนต์ให้หมดแล้วเสียใจให้สุด มันจะมีจุดหนึ่งที่เอิมไม่เป็นไรใช้ชีวิตต่อถ้าวันหนึ่งที่คนเข้าใจเราหรือแม้แต่คนที่คอมเมนต์ไม่ดีเขากลับมาชมเราบ้างมันจะรู้สึกดีใจเขาเห็นตัวตนเราเป็นแบบนี้นะไม่ใช่แบบที่เขาไม่ชอบมันมีแรงฮึดว่าเราจะทําดีให้เขาเห็นอีกอยู่บ้านก็ไม่ได้โชว์ว่าเราเสียใจหรือคิดอะไรทุกเรื่องเลยอ,อยู่กับตัวเอง